ในหน้าประวัติศาสตร์ของราชวงศ์จีนโบราณเรามักคุ้นเคยกับเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจขององค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้นำสูงสุดในแผ่นดินที่มักเต็มไปด้วยความซับซ้อนและแผนการอันแยบยลโดยหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงหรือความสำเร็จมักจะมีเรื่องราวของขันทีตำแหน่งสำคัญผู้รับใช้ใกล้ชิดองค์จักรพรรดิซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งผู้นำพาราชวงศ์จีนขึ้นสู่จุดรุ่งเรืองสูงสุดหรืออาจนำไปสู่การล่มสลายเราจะพาย้อนเวลากลับไปพบกับ6จอมขันทีผู้สร้างประวัติศาสตร์จีนไปติดตามกันครับ 1. ขันทีจางร่างฮ่องเต้เรียกพ่อในยุคที่จีนปกครองโดยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในสมัยของจักรพรรดิฮั่นหลิงตี้บ้านเมืองถือได้ว่าอยู่ในช่วงตกต่ำมีการรบราฆ่าฟันกันเองประชาชนตกอยู่ในอันตรายรวมทั้งการบริหารบ้านเมืองของราชสำนักก็เต็มไปด้วยความฉ้อโกงและเห็นแก่ตัวของขุนนางเพื่อช่วงชิงอำนาจไร้ซึ่งการเห็นอกเห็นใจประชาชนจักรพรรดิฮั่นหลิงตี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นฮ่องเต้ผู้โฉดเขลาและอ่อนหัดเพราะหลังจากได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์ทรงไว้เนื้อเชื่อใจพวกกังฉินผู้ทุจริตส่งผลให้บ้านเมืองระสำระสายไปตามผู้มีอำนาจที่ไร้คุณธรรมและคดโกงการบริหารบ้านเมืองขององค์จักรพรรดิเต็มไปด้วยข้อสงสัยอย่างการนำพาพ่อค้าขายเนื้อมารับตำแหน่งที่ปรึกษาราชการแผ่นดินโดยที่ไม่สนใจคุณสมบัติแค่เพียงเพราะชายผู้นั้นเป็นพี่ชายของนางสนมเอกที่ตนหลงไหลพระองค์ยังทรงไว้เนื้อเชื่อใจขันทีคนสนิทนามว่าจางร่างหรือเตียวเหยียงเป็นพิเศษถึงขั้นยกย่องเชิดชูให้เป็นบิดาซึ่งขันทีผู้นี้เป็นผู้ที่ไร้ซึ่งคุณธรรมและสติปัญญาก่อปัญหาในราชสำนักขูดรีดให้ขุนนางจ่ายสวยแก่เหล่าขันทีและกำจัดขุนนางตรงฉินซึ่งขันทีจางร่างนี้เองเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ฮั่นเสื่อมโทรมจนต้องล่มสลายไปในที่สุดนับเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยกในแผ่นดินจีนก่อนเข้าสู่ยุคสามก๊ก 2. ขันทีเจ้าเก่าขันทีผู้ชี้กวางให้เป็นม้าหลังจากการสิ้นพระชนของจินซีฮ่องเต้ผู้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งและก่อตั้งราชวงศ์ฉินขึ้นมาแต่กลับเป็นราชวงศ์ที่อายุไม่ยืนยาวเพียงแค่15ปีเท่านั้นซึ่งสาเหตุหลักของการล่มสลายเกิดจากคนใกล้ตัวขององค์จักรพรรดิขันทีเจ้าเก่าขันทีคนสนิทของจินซีฮ่องเต้ตั้งแต่วัยเยาว์เป็นผู้รับรู้ทุกพระราชองค์การขององค์จักรพรรดิโดยหากจะมีใครที่มีอำนาจรองจากฮ่องเต้ก็คงจะเป็นขันทีผู้นี้ภายหลังที่จินซีฮ่องเต้สวรรคตโดยไม่ได้แต่งตั้งองค์รัชทายาทขันทีเจ้าเก่าผู้ที่ไม่ลงรอยกับราชโอรสองค์โตเพราะพระองค์รู้เท่าทันเจ้าเก่าทำให้เจ้าเก่าปลอมแปลงพระราชโองการแต่งตั้งราชโอรสองค์รองที่ควบคุมง่ายกว่าขึ้นเป็นฮ่องเต้ฉินคนที่2และเนรเทศพระเชษฐาไปคุมงานก่อสร้างกำแพงเมืองจีนก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองในเวลาต่อมาขณะที่เจ้าเก่าไต่เต้าขึ้นสู่การเป็นเสนาบดีครั้งหนึ่งเจ้าเก่ามีกลอุบายทดสอบผู้จงรักภักดีด้วยการนำกวางมาถวายแด่ฮ่องเต้แต่ทูลฮ่องเต้ว่าเป็นม้าซึ่งฮ่องเต้ก็ได้ย้อนเจ้าเก่าไปว่านี่ไม่ใช่ม้าแต่เป็นกวางอย่างชัดเจนเมื่อนั้นเจ้าเก่าจึงหันไปขอความเห็นจากเหล่าขุนนางว่าเห็นเป็นตัวอะไรขุนนางที่เกรงกลัวต่ออำนาจของเจ้าเก่าล้วนตอบว่าเป็นม้าขณะที่ขุนนางตงฉินที่มีอยู่ไม่มากพร้อมใจกันตอบว่าเป็นกวางซึ่งทำให้เจ้าเก่าวางแผนสังหารขุนนางที่แข็งข้อในเวลาต่อมาซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าในขณะนั้นเจ้าเก่าเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในแผ่นดินอย่างแท้จริงโดยมีฮ่องเต้ฉินคนที่2เป็นเพียงหุ่นเชิดแต่ในท้ายที่สุดเจ้าเก่าก็ถูกปลิดชีพโดยฮ่องเต้ฉินคนที่3แต่ถึงแม้ไม่มีเจ้าเก่าแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ฉินจากการปกครองโดยเหล่าเสนาบดีคลั่งอำนาจทำให้ราชวงศ์ฉินนี้ล่มสลายลงในระยะเวลาเพียง15ปีปัจจุบันชี้กวางให้เป็นม้ากลายเป็นสำนวนในภาษาจีนหมายความว่าการเปลี่ยนดำเป็นขาวพูดเท็จเป็นจริงหรือจงใจบิดเบือนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง 3. ขันทีต่งเสียนฮ่องเต้หลงไหลจนมอบตำแหน่งให้เป็นที่ทราบกันดีว่าจักรพรรดิฮั่นอายแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตกมีรสนิยมรักร่วมเพศอย่างเปิดเผยนักประวัติศาสตร์จีนโบราณมีข้อมูลว่าพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับขันทีที่มีรูปโฉมงดงามนามว่าต่งเสียนถึงขั้นจะยกตำแหน่งจักรพรรดิให้มีเรื่องเล่าถึงความรักอันลึกซึ้งที่องค์จักรพรรดิมีต่อขันทีว่าครั้งหนึ่งขันทีต่งเสียนนอนหลับไหลทับแขนเสื้อของจักรพรรดิฮั่นอายองค์จักรพรรดิไม่อยากปลุกจึงตัดแขนเสื้อของตนเองออก
เพื่อที่จะได้ลุกออกจากที่บรรทมจึงเป็นที่มาของสำนวนจีนที่ว่าต้นซิ่วจื่อผีแปลได้อย่างสละสลวยได้ว่าพิศวาสจนตัดแขนเสื้อซึ่งมีความหมายว่าชายรักชายนั่นเองสืบเนื่องจากความหลงใหลของจักรพรรดิฮั่นอายต่อขันทีตงเสียนทำให้ความเป็นอยู่ของขันทีตงเสียนและครอบครัวของเขานั้นดีขึ้นไปด้วยและเมื่อจักรพรรดิฮั่นอายสวรรคตในขณะที่มีพระชนมายุได้27 พรรษาโดยไร้รัชทายาทซึ่งก่อนสิ้นพระชนพระองค์แต่งตั้งขันทีตงเสียนขึ้นเป็นจักรพรรดิสืบต่อไปแต่ทว่าไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนื่องจากกฎเกณฑ์ของแผ่นดินและผู้มีอำนาจคนอื่นๆไม่มีใครเห็นสมควรซึ่งหลังจากการสวรรคตของจักรพรรดิตงเสียนพร้อมครอบครัวก็ถูกขับไล่ออกจากวังและบังคับให้ปลิดชีพตัวเองเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นตะวันตก 4. ขันทีเจิ้งจงขันที6 แผ่นดินเจิ้งจงขันทีแห่งราชวงศ์ฮั่นเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจนพ่อแม่จึงตัดสินใจขายลูกให้แก่ราชวังเพื่อเป็นขันทีรับใช้องค์รัชทายาทเจิ้งจงเป็นขันทีในสมัยจักรพรรดิฮั่นกวงอูตี้ผู้เป็นปฐมจักรพรรดิของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกซึ่งรัชทายาทในขณะนั้นคือองค์ชายหลิวจวงหลังจากนั้นองค์ชายหลิวจวงเสวยราชเป็นจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้ซึ่งในขณะนั้นเจิ้งจงมีอายุได้44 ปีมีฐานะเป็นสหายของฮ่องเต้และราชเลขานุการในพระองค์จักรพรรดิฮั่นหมิงตี้ครองราชอยู่18 ปีก็สวรรคตทำให้ราชโอรสหลิวตาขึ้นเสวยราชเป็นจักรพรรดิฮั่นจางตี้พระองค์ทรงปกครองแผ่นดินจีนจนมีความรุ่งเรืองอยู่13 ปีก็สวรรคตโดยมีรัชทายาทที่เป็นโอรสจากสนมนามว่าหลิวเจ้าพระชนเพียง9 พรรษาก่อนหน้านั้นมีการแย่งชิงบัลลังก์และรัชทายาทหลิวเจ้าเสี่ยงที่จะถูกลอบปลงพระชนแต่โดยแผนการที่แยบยลของขันทีเจิ้งจงจึงสามารถหยุดยั้งเหตุร้ายเอาไว้ได้และองค์รัชทายาทเสวยราชเป็นจักรพรรดิฮั่นเหอตี้พร้อมทั้งกำจัดขันทีตงฉินจนราบคาบบ้านเมืองกลับมาอยู่ในความสงบส่งผลให้บัลลังก์ราชวงศ์ฮั่นมีอายุต่อไปอีก100 กว่าปีโดยคุณงามความดีขันทีเจิ้งจงได้รับการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้สูงขึ้นซึ่งถ้าหากไม่มีเจิ้งจงราชวงศ์ฮั่นอาจล่มสลายในช่วงเวลานี้จนกระทั่งเจิ้งจงเข้าสู่วัยชราจึงได้ขอลาไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยหลังจากจักรพรรดิฮั่นเหอตี้สิ้นพระชนเจิ้งจงก็มีชีวิตอยู่ต่อได้เห็นการเปลี่ยนผ่านราชบัลลังก์ไปอีก2 สมัยคือจักรพรรดิฮั่นซางตี้และจักรพรรดิฮั่นอันตี้โดยทั้ง2 จักรพรรดิก็ให้ความเคารพนับถือเจิ้งจงในฐานะขันทีผู้ซื่อสัตย์ก่อนที่จะจากไปอย่างสงบด้วยอายุ114 ปีปิดตำนานจอมขันที6 แผ่นดินผู้กวาดล้างกงฉินผู้ทุจริตและกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น 5. ขันทีไช่หลุนอัจฉริยะผู้พัฒนาการผลิตกระดาษสมัยจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นยังมีขันทีผู้มีกิริยาสุขุมเรียบร้อยนามว่าไช่หลุนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตกระดาษจึงได้รับการมอบหมายให้พัฒนาและผลิตกระดาษในราชสำนักซึ่งเขาก็ทำการทดลองเรื่อยมาผ่านไปหลายปีในสมัยของจักรพรรดิฮั่นเหอตี้ขันทีไช่หลุนค้นพบวิธีการผลิตกระดาษที่มีคุณภาพโดยได้แรงบันดาลใจมาจากพระสนมไช่หลุนได้นำเศษเปลือกไม้เศษป่านผ้าขี้ริ้วเก่าๆและแหจับปลาเอามาทุบให้ละเอียดแล้วผสมเข้าด้วยกันก่อนจะเติมปูนขาวและกวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งจากนั้นนำพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นบล็อกไม้ขึงด้วยผ้าบางหรือไม้ไผ่ที่สานแบบประณีตจุ่มลงไปในส่วนผสมดังกล่าวแล้วยกขึ้นจากนั้นนำบล็อกไม้ที่มีเศษวัสดุต่างๆติดอยู่ไปผึ่งให้แห้งแล้วลอกออกมาจากพิมพ์ซึ่งในชั้นแรกเป็นแผ่นกระดาษที่ค่อนข้างหยาบแต่เมื่อนำไปขัดให้เรียบก็จะได้กระดาษที่ไม่ยุ่ยและมีคุณภาพดีกว่ากระดาษที่เคยทำในอดีตและมีคุณภาพเหนือกว่าการเขียนลงบนผ้าไหมที่มีราคาแพงขันทีไช่หลุนนำเรื่องการประดิษฐ์กระดาษไปรายงานแก่จักรพรรดิซึ่งเขาก็ได้รับการยกย่องชมเชยและพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นโหซึ่งเทียบเท่ากับเจ้าพระยาจนผู้คนรู้จักสิ่งประดิษฐ์นี้กันในชื่อกระดาษไช่โหถึงแม้ไช่หลุนจะไม่ใช่ผู้ที่คิดค้นการประดิษฐ์กระดาษคนแรกของโลกแต่เป็นผู้เสนอแนวคิดอย่างเป็นทางการแก่ราชสำนักจีนตลอดจนควบคุมรับผิดชอบการผลิตซึ่งกรรมวิธีการทำกระดาษถูกเก็บไว้เป็นความลับในแผ่นดินจีนถึง500 ปีก่อนเผยแพร่ไปยังเกาหลีญี่ปุ่นและยุโรป 6. ขันทีเจิ้งเหอนักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่มีการตีพิมพ์เรื่องราวในหนังสือ 1421 ปีที่จีนค้นพบโลก
ซึ่งมีข้อมูลระบุว่ากองเรือของจีนซึ่งนำโดยขันทีเจิ้งเหออาจจะเป็นชาติแรกที่ค้นพบทวีปอเมริกาก่อนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสถึง71ปีแต่ทว่าเป็นทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการยอมรับเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นมากพอและที่สำคัญคือผู้เสนอทฤษฎีขาดความเข้าใจในระบบภาษาจีนอันซับซ้อนเจิ้งเหอได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้บัญชาการสูงสุดในภารกิจเดินเรือสำรวจในมหาสมุทรภายใต้การสนับสนุนโดยจักรพรรดิหลงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงซึ่งกองเรือของเจิ้งเหอประกอบไปด้วยเรือทั้งหมด250ลำพร้อมกลาสีทหารแพทย์ทูตรวมกว่า 27,000 ชีวิตที่แล่นไปและกลับในมหาสมุทรอินเดียรวม7ครั้งผ่านหลายประเทศเช่นอินโดนีเซียศรีลังกากาลิกัตฮอร์มุสเอเดนและไปไกลถึงทวีปแอฟริกาทุกครั้งที่เจิ้งเหอออกเดินทางสำรวจมักจะนำสัตว์ที่แปลกตาจากดินแดนต่างๆเช่นยีราฟสิงโตเสือดาวนกกระจอกเทศม้าลายกลับไปถวายจักรพรรดิหลงเล่อเสมอแล้วทูลว่าเป็นกิเลนสัตว์ในตำนานของจีนเจิ้งเหอได้รับการยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบเทียมเพราะตลอดเกือบ30ปีแห่งการสำรวจเจิ้งเหอต้องดูแลสั่งการผู้คนจำนวนมหาศาลในน่านน้ำต่างแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมระยะทางกว่า 50,000 กิโลเมตรซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากนี้กองเรือของเจิ้งเหอมีความพร้อมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเสบียงการบำรุงรักษาเรือที่มีขนาดใหญ่กว่าเรือสำรวจของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสถึง4เท่าให้สามารถแล่นได้นานถึง 20-30 วันโดยไม่เห็นแผ่นดินการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ของกองเรือเจิ้งเหอทำให้ประเทศจีนกลายเป็นมหาอำนาจทางเรือที่แข็งแกร่งสร้างความมั่งคั่งผ่านเส้นทางการค้าทางเรือก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและสร้างสัมพันธไมตรีกับนานาชาติรวมทั้งยังเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของจีนไปยังดินแดนต่างๆในแง่การเมืองและการทูตอีกด้วย